สวัสดีครับผมเต้นครับวันนี้เรามาที่ประเทศเวียดนามนะครับเมืองเราก็มาถึงฮอยอันนะครับสถานที่แข่งไบรตันของเราในรอบนี้โปรแกรมวันนี้นะครับเราจะเริ่มต้นที่ 25,000 ดอลนะครับแล้วก็ค่อยๆถัดไปเรื่อยๆก็จะเป็นแบบ 15,000 ดอลเป็น Mystery Bounty แล้วก็เป็นรายการ 50,000 แล้วก็เป็น Main Event นะครับประมาณ 6 รายการที่เราจะลงกันรอบนี้แล้วก็ที่สำคัญ 25,000 ดอลรอบนี้ผมซัตเทอร์ไลท์เข้ามาได้ครับจาก 2,000 กว่าดอลแล้วก็ชนะที่ 1 มาได้ตั๋วเข้ามาเล่น 25,000 ในรอบนี้ด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าจาก 2,000 จะกลายเป็นหลักล้านได้ไหมไปFree time champion, two time champion. Thank you. เราได้ของที่ระลึกมาไม่รู้เป็นอะไรดูก่อนผ้าเช็ดตัวเฮ้ยกระติกน้ำเจ๋งสมัครได้ครับใส่โอเคพี่เล่นผมด้วยดวงผมด้วยพี่อ่ะโอเคถูกขวาหรือซ้ายone two oneโอ้ยพี่เขาไม่ดีเลยตัวไม่ค่อยดีครับเดี๋ยวเราล้อแกล้งพี่โอกับเราจะต้องไปเรียกครับพี่โอพี่สันนี่ไง3ใกล้ๆกันมั้งเบรกแล้วครับแล้วเดี๋ยวเลเวลหน้าเราจะขึ้นไปเล่นโต๊ะถ่ายทอดสดเดี๋ยวรอชมเลยเดี๋ยว15 นาทีมาที่โต๊ะถ่ายทอดสดครับโต๊ะผมไม่ค่อยดีมากนักนะครับโลเยอะมากๆเจอพี่โอจับซีทให้เจอของแข็งทั้งโต๊ะเลยครับรอบนี้มาเจอโพนาคอฟครับคนแรกเลือกหมอบไปโพนาคอฟไม่มีอะไรครับ13ผมถือ A-Jack Offsuit หรือ A-Jack คนละสีกันตอนนี้ในตำแหน่งของผมคือตำแหน่งบวก1 Open Race ไปที่ 11,000 หรือประมาณ2 BB นะครับไมเคิล วสันต์นะครับถือ 78 โพดำ78 โพดำจุดนี้เราค่อนข้างเล่นกัน Deep Stack ยังไงมี Position ด้วยต้องคออยู่แล้วครับหรือจะเลือกยิงถ้า Deep กว่านี้จะเลือก Free Bet ก็ได้แต่ว่าอันนี้ Deep แต่ว่าไม่ได้มากที่ Free Bet ได้ครับเลยเลือกแค่คอไมเคิล ซอยซ่าถือคู่5ซึ่งคู่5ตรงนี้ก็ถามว่าดีไหมในจุดนี้เล่นกันดีแถมเล่นหลายคนถ้าเข้าไปติดเซตก็ค่อนข้างคุ้มครับแล้วจ่าย2 BB เข้าไปลุ้นแบบกินเต็มทั้งสแต็กอะไรอย่างนี้ถือว่าคุ้มครับไมเคิล ซอยซ่าก็คอนะครับพี่ปุณนัทปาทิ้งนะครับ16เวียร่า98ปาทิ้งเช่นกันเจฟฟี่14ปาทิ้งครับผู้เล่นเหลือ3คนเหลือผมเหลือไมเคิล วสันต์เหลือซอยซ่าตำแหน่งผมเสียเปรียบที่สุดนะครับแต่ตรงนั้นเราก็โอเคไม่ค่อยกลัวคิดว่าถ้าไม่ติดเราหมอบได้ฟลอปเปิดมาเป็น9หัวใจ2หัวใจ A หัวใจตรงนั้นผมคิดว่าถ้ามีคนติดคือติดฝัดไปเลยเพราะเขาคอแบบไม่มีโพซิชันถูกไหมส่วนมากก็จะเป็นไพ่คอนเน็กซูทซึ่งมีโอกาสติดฝัดไปแล้วหรือยังไม่ติดอะไรเลยหรืออาจจะเป็น A ซูทแต่ติด A แต่อีกตัวหนึ่งเป็นต่ำๆผม A แจ็คผมคิดว่าผมดีพอผมก็เช็คไม่ต้องสั่นเช็คอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าไม่เกี่ยวอะไรซอยซ่าค่อนได้คิดครับจุดนี้ผมว่าซอยซ่าถือไพ่คู่ตรงนี้ผมก็คิดว่าถ้าสมมติเขาเบสมายังไงผมคอได้อยู่แล้วเพราะว่าสมมติเทิร์นเป็นหัวใจตัวอื่นนะน่าจะกูดเป็นหัวใจใหญ่ๆเช่นควีนหัวใจหรือคิงหัวใจอะไรเงี้ยเพราะผมมีเซคันด์นัทถ้าหัวใจตกมานะผมคิดว่าซอยซ่าเบสเบาด้วยนะครับถ้าเขาเป็นฝัดแล้วอาจจะเป็นแบบฝัดต่ำก็ได้หรือถ้าเป็นฝัดแล้วอาจจะเบสโปรเทคให้ตัวเองมากกว่านี้คงอาจจะไม่เบสราคาเบาคิดว่าน่าจะมีเบสเพื่อเช็คของว่าคนข้างหน้ามีอะไรหรือเปล่าผมเลือกคอเข้าไปนะครับเพราะว่าด้วยผมมี A แล้วก็มีหัวใจแต่จริงๆตอนนั้นผมคิดว่าผมนำด้วยนะพอเข้าไปแล้วเทิร์นนะครับดิวเลอร์เปิดออกมาเป็น5ดอกจิกซึ่ง5ดอกจิกตัวนี้ณตอนนั้นผมคิดว่าไม่เกี่ยวอะไรเลยตัวนี้มาไม่เกี่ยวนะครับเขาไม่มี3-4แน่นอนแล้วก็ตัวนี้เซฟถือว่าเซฟของสำหรับผมเลยนะตอนนั้นผมไม่ได้คิดว่าเขาจะมีคู่5นะครับแต่ผมเลือกเช็คไป Control Pot นะครับเลือกเช็คตรงนี้ไปเพราะว่าเรามี bluff catcher แล้วถ้าสมมุติเขาเป็น bluff เราปล่อยให้เขา bluff ต่อให้สุดเลย
เราก็ค่อยๆจับเข้าไปเรื่อยๆนะครับโอเคเขาเลือกที่จะเบสต่อนะครับแต่จุดนี้เราจงใจทำแบบนี้นะเพราะสมมุติเราเช็คตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วเขาเช็ควิวเวอร์ผมเช็คเขาเบสผมคอทีหนึ่งคอนโทรลพอร์ตเล่นง่ายตรงนี้แต่เขาเลือกที่จะเบสกลับมานะครับตรงนี้ผมคิดสักพักนะครับจริงๆคิดสักพักว่าจริงๆผมคออยู่แล้วแหละแต่คิดอยู่ว่าเขามีแฮนด์อะไรบ้างผมคิดใช้เวลาตรงเนี้ยคิดไปต่อถึงวิวเวอร์เลยแต่ตรงนี้ผมคิดว่า5ยังไงก็ไม่เกี่ยวครับมีโอกาสที่เขามีคู่5น้อยก็มีบ้างแหละแต่แบบไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับแล้วก็ถ้าจะซวยก็คือเจอคู่5แหละและซวยจริงครับผมคอวิวเวอร์ตกมาเป็นคิงนะครับก็ไม่เกี่ยวอะไรอยู่ดีเพราะว่าเขาไม่มี A King คือถ้าเขาจะมีเขาอาจจะมีแบบ King ที่ King ถ้าจะเกี่ยวนะเขาจะมีน่าจะเป็น King 9แต่เผอิญตัว9เป็นหัวใจและ King เป็นโพธิ์ดำหมายความว่าเขาจะมี King 9ดอกจิกกับ King 9หลามตัดซึ่ง King 9ดอกจิก King 9หลามตัดไม่น่าเบสฟอปนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าจุดเนี้ยผมน่าจะกู๊ดนะผมจะเช็คคอคือถ้าสมมติเขาเบสแบบฮาร์พอตหรือแบบ40% 30%เนี่ยผมคอง่ายเลยแต่ซอยซ่านะครับเล่นดีมากเขาเบสแบบให้ผมเหนื่อยอ่ะเดี๋ยวดูจังหวะนี้ซอยซ่าน่าจะเบสมาแบบเหนื่อยเลยอ่ะผมเหนื่อยเลยครับซอยซ่าคิดครับแต่จริงซอยซ่าที่เขาเบสถูกแล้วเพราะว่าเขาจะเบสให้ A King คอให้ A 9คอให้แบบ A ตัวหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นควีนหัวใจเป็นคิงหัวใจเป็นแจ็คหัวใจ10หัวใจต้องคอนะครับนั่นแหละแล้วเข้าแผนซอยซ่าเลยเดี๋ยวซอยซ่าเขาหน้าผมจำได้ว่าซอยซ่าเขาน่าจะเบสนะครับจุดนี้ซอยซ่าเขาเบสค่อนข้างใหญ่เหมือนกันตอนนี้ตรงกลางมีประมาณ150,000ซอยซ่าจัดให้นะครับเบสมา110,000เกือบอะประมาณ80% พอร์ตนะครับผมนั่งดูสแต็กตัวเองนะตอนนั้นผมนั่งดูสแต็กตัวเองว่าคอแล้วผมเหลือพอที่จะเล่นแบบเล่นต่อง่ายหรือเปล่าได้หรือเปล่านะครับคือผมเหลือข้างหลังอะประมาณ300,000เศษเขาเบสมา110,000ผมเหลือ200,000อะแล้วก็บิ๊กไลน์ 5,000อะผมเล่นต่อได้อะคือผมเหลือ40 BB ใช่ปะผมก็เล่นต่อได้นะครับจุดนี้ผมก็จริงๆคิดสักพักแหละว่าผมจะคอด้วยไพ่อะไรหมอบด้วยไพ่อะไรนะครับคิดว่าทุก A อะที่มีตัวพ่วงเป็นหัวใจอะน่าจะต้องคอหมดแล้วผมก็คิดว่าเฮ้ยซอยซ่ามีบลัฟอะไรบ้างซอยซ่ามีบลัฟแบบที่ผมคิดนะก็คือเป็นคู่เล็กคู่3คู่4แล้วก็มีแบบพวกคู่อื่นครับคู่6คู่7คู่8อะไรเงี้ยที่ผมชนะแต่ผมแพ้คู่5อย่างเดียวหมายความว่าจริงๆผมก็ชนะหลายแฮนด์เหมือนกันรวมถึงเขาอาจจะมีแอร์บลัฟหรือว่าอีกหลายๆแฮนด์เลยแหละแล้วตอนนั้นก็จริงๆถ้าสมมติเป็นคนที่เล่นไม่ค่อยเก่งมากอ่ะเขาน่าจะไม่กล้าบลัฟจุดนี้มากขนาดนั้นแต่ด้วยความที่เป็นคนเก่งอ่ะเขาน่าจะมีหลายแฮนด์ที่บลัฟจุดนี้ได้เยอะขึ้นนะครับแล้วบวกผมมีบล็อกเกอร์ด้วยเรามีแจ็คหัวใจไงไปบล็อกพวกแบบ10แจ็คหัวใจไปบล็อกพวกแบบควีนแจ็คหัวใจไปบล็อกคิงแจ็คหัวใจนะครับตรงนั้นเราก็เลยคิดว่ายิ่งน่าขอเข้าไปใหญ่ผมก็จับครับเลือกจับด้วย A แจ็คตอนนี้เราก็ลงจากฟีเจอร์แล้วก่อนขึ้นฟีเจอร์มี300,000 กว่าตอนลงมีไม่ถึง300,000ก็มีไปโดนแฮนด์ฟลิปแพ้พี่ปุ่นนัดรอบนึงแล้วก็มีไปโดนแฮนด์ฮีโร่คอซอยซ่าแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งแต่คิดว่าน่าจะคิดถูกนะน่าจะต้องคอเดี๋ยวไปเบรกแล้วกลับมาลงมาเล่นโต๊ะข้างล่างครับ Hey, how are you? Good to see you. Good to see you. ตอนนี้ก็ตกครับเมื่อกี้ฟลิปแพ้มี9เจอคิงควีนฟลิปแพ้เดี๋ยวจะไปรีบายอันแรกเซตไลท์ไปอันนี้รีบายรอบแรกเราได้ฟรีมาจากออนไลน์รอบนี้จ่ายตังค์จริงแล้ว Thank you 6 on 9 90ครับ90โอเครีบายป่ะรีบายฟลิปแพ้ละพอลิน9ฟลิปครับ7 Oh, you have some real chops now. Chop. No shop Good luck ตอนนี้เดินทางมาถึงรายการที่2แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารายการนี้จะไฟนอลหรือเปล่า
ตามมาเลย Hello Hi How are you? Good Register Thank you Thank you นี่ครับตัวการ์ดก็มีปัญหาเลยครับเพราะว่าไม่มี12ว่างเราต้องไปไล่คนอื่นออกคนหนึ่งแล้วเราก็จะเข้าไปนั่งgood จบสวยครับตอนนี้มีชิปเยอะพอสมควรเลยโอเคครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันเบรกหน้ารายการแรกนะครับเวสเตอร์ได้แชมป์ไปแล้วนะครับเป็นคนมาเลเซียเวสเตอร์ลิมได้แชมป์เรียบร้อยตกไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับรายการนี้ถือ King Queen Suit เราไปเจอต่อเจอ A King นะครับก็เจอท็อปเรนเขาทำอะไรไม่ได้ตกนะครับเราต้องพักผ่อนไปเล่นมิสเตอร์เบลตี้พรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันครับรอบนี้ต้องเอาบอกเลยจากเมื่อวานนะครับเราก็มีแฮนด์ที่น่าสนใจประมาณ3แฮนด์ซึ่งเป็นแฮนด์ที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะต้องคิดพอสมควรเลยแล้วผมก็ใช้ทำแบงค์ไปด้วยนะครับซึ่ง3แฮนด์นี้เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันว่าลงดีเทลแบบลึกๆกันว่าผมเล่นอย่างนั้นเพราะอะไรและเล่นถูกไหมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเริ่มต้นที่แฮนด์แรกนะครับเริ่มต้นที่แฮนด์แรกตอนนั้นผมเพิ่งเข้าไปมีประมาณ80 BB นะครับเจอวิเอล่านะครับต้องบอกว่าวิเอล่าคนนี้ผมเคยเจอเขาที่บาฮามาสรอบหนึ่งเคยเล่นด้วยกันนั่งด้วยกันแบบเต็มวันเลยที่รายการ PSPC นะครับแล้วก็เจอเขาอีกที่ปารีสก็เล่นด้วยกันค่อนข้างหลายรอบพอสมควรเหมือนกันนะครับแอคชั่นนะครับเริ่มต้นด้วยที่ผมนะครับเบรสจาก Early Position นะครับด้วยคู่6ตอนนั้นเล่นโต๊ะ7คนผมเริ่มด้วยการเปิดนะครับ7,000 หรือว่า2 BB 2.5 BB นะครับโดยประมาณ 2.2 แล้วก็วิเอล่านะครับเขาทรีเบตผมที่ปุ่มนะครับไปราคาประมาณ 3.2x นะครับโดยแอคชั่นนี้ก็สตรองพอสมควรเพราะเขาทรีเบต Early แต่ Early 7 คนนะครับแล้วผมก็เลือกคอด้วยคู่6นะครับจุดนี้เรามาดูกันว่า GTO ให้ทำอะไรนะครับผมเปิด 2.3 โอเคราคาประมาณ 2.3 ประมาณนี้แหละผมเปิด 7,000 แล้วก็เขาทรีเบตผมที่ปุ่มนะครับแต่จะเห็นว่าราคาทรีเบตของวิเอล่านะครับ GTO เขาชอบให้ทรีเบต8แต่เขาทรีเบตด้วย8 BB ก็คือ 3824 2,400 นะครับ2400 นะครับ
แต่ผมอ่ะเห็นเขาทรีเบส 23,000 หมายความว่าถ้าเจอสถานการณ์เนี่ยทุกครั้งที่เขาทรีเบสต่ำลงอ่ะเราจะคอได้มากขึ้นนิดนึงหมายความว่าเขาใช้ราคาต่ำกว่า Standard GTO ใช่ไหมครับเราเลยปรับเรนคอของเราอ่ะให้มากขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันนี่นะครับอย่างเรนคอของผมนะครับจาก UTG อ่ะปกติอ่ะจะมีตั้งแต่คู่2จนถึงคู่ A ที่มีคอที่คู่ Queen ที่มีคอนะครับแล้วก็จะมีเรสบ้างแล้วก็คอตั้งแต่ A Queen Suit A Jack Suit A 10 Suit พวก A Suit ก็คอเกือบหมดจะมีหมอบแค่ A 2 Suit กับ A 6 Suit แล้วก็ A 7 Suit นะครับแล้วก็ A 10 Off กับ A Jack Off ตรงเนี้ยหมายความว่าราคาเขาลดลงมานิดนึงอ่ะสมมติเขาลดมา1,000โอเคเรนไม่เปลี่ยนสมมติเขาทรีเบสแค่ 20,000 ล่ะมันไม่เต็มใช่ไหมครับหมายความว่าเราจะปรับเป็นคอ A 7ได้มากขึ้นเราจะคอ Queen 10 Suit ได้มากขึ้นเราจะเพิ่มขึ้นอีกแบบอย่างละนิดอะครับอันนี้เป็นเทคนิคเวลาเราปรับนะเวลาเราเจอคนปรับราคาเราก็ต้องปรับตามนะครับโอเคตามสปอตนี้นะครับผมถือคู่6จะเห็นว่าคู่6เนี่ยคอ 100% เลยเพราะฉะนั้นผมต้องคอคู่6นะครับจุดนี้ผมก็คอเข้าไปเล่นนะครับฟลอปที่เปิดมานะครับเป็น3โพธิ์ดำแจ็คโพธิ์ดำแล้วก็แจ็คข้าวหลามตัดนะครับตรงนี้ในแอคชั่นจริงๆอ่ะผมเลือกที่จะเช็คนะครับโอเคเรามีโชว์ดาวนะมันเป็นแจ็ค366เรามี1แพรจริง GTO ชอบให้เช็คนะครับ 99% ก็คือเช็ค 100% นั่นแหละผมเลือกเช็คนะครับเดี๋ยวเราไปดูเวล่านะครับคือจริงต้องบอกว่าเวล่าตอนที่ผมเจอที่เขาที่บาฮามาสนะเต็มวันเลยเวลาเขาเปิดอ่ะเขาจะซีเบสแบบ 90% 80-90% เกือบ 100% เลยก็ว่าได้นะครับโอเคเรามาดูแฮนด์นี้ GTO ให้ซีเบสเยอะมากนะครับ GTO ให้ CBS จากบัตเทิลด้วยไซส์ใหญ่มีไซส์ใหญ่นะครับ 9.25 แล้วก็มีไซส์ 4.6 นะครับพอร์ตมี 16 17นะครับเขาชอบให้ CBS ครึ่งหนึ่ง 50% 18ซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็มี CBS 25% ซะเป็นส่วนหนึ่งนะครับโอเค GTO ชอบให้ CBS ครึ่งหนึ่งนะครับเราไปดูเวล่ากันเวล่า CBS ผมที่ 13,000 นะครับหรือประมาณ 25% โอเคมันมี 25% อยู่ในตรงนี้นะครับโอเคเรามาดูกันบ้างว่าถ้าวีว่าเขาเล่น GTO อ่ะเขาจะ C bet ผมด้วยอะไรบ้างเขาจะ C bet ผมด้วย 65 ก็มี 76 คู่ 7 78 97 ทุกแฮนด์ที่ 3 bet จะเห็นว่า C bet ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันบ้างว่าถ้า C bet ใหญ่อ่ะ C bet ด้วยอะไรบ้างเขา C bet ใหญ่ด้วยเกือบทุกแฮนด์นะครับแปลว่าเขา C bet เล็กเนี่ยแฮนด์จะแคบลงมาหน่อยเขาจะมี C bet เล็กด้วย A King A Queen A Jack A 10แล้วก็มี A King Suit A Queen Suit A 10 Suit A 9 Suit A 8 Suit A 7 Suit จะเห็นว่าหลายๆไพ่ที่ผมพูดมาเนี่ยเขาอะยังไม่ติดอะไรเลยเขาติดแค่เขายังไม่ติดแพรเลยมันมีแจ็ค3ถูกไหมเขามีแค่ A High แต่เขาต้อง C bet เพื่อ protect hand ของเขาเพราะเขา 3 bet มาเรามาดูกันว่าหลังจากที่เขา C bet แล้วอะเราจะเล่นต่อด้วยอะไรบ้างจากแฮนด์นี้จะเห็นว่าเราจะเล่นต่อด้วยทุกคู่นะครับที่มีคู่เราจะเล่นต่อหมดไม่ว่าจะเป็นคู่2เราต้องเล่นต่อเลยถ้าขอเข้ามาคู่3เราติดฟูลเฮาส์เราจะเรสกลับบ้างจุดนี้เราจะเรสกลับเพราะว่าถ้าสมมติเขาวีล่ามี A Jack ผมสมมุตินะครับคู่3เนี่ยเราไม่ได้บล็อกแจ็คหมายความว่าเราเปิดโอกาสให้เขามีทริปคิกเกอร์ A ถ้าเราเรสกลับเขาไม่มีทางหมอบให้เราอยู่แล้วตรงนี้จะเป็นการ value ที่ดีมากถ้าเรามีคู่3ถ้าผมเล่นคู่3ผมอาจจะเรสมากกว่า GTO หน่อยนึงนะครับเพราะว่าคนปกติทั่วไปอ่ะไม่ได้หมอบทริปแจ็คให้เราอยู่แล้วอ่ะหมายความว่าโอกาสที่เราจะเรสกลับไปอ่ะแล้วเขาจะคอเพิ่มมากขึ้นคออยู่แล้วอ่ะมันจะไม่ค่อยมีหมอบให้นะครับแล้วก็จะมีเรสนิดนึงคู่4กับคู่5แต่จุดนี้ผมเลือกจะปรับเป็นคอเยอะขึ้นแล้วก็คู่6ก็มีเรสหน่อยนึงนะครับผมไม่มีโพซิชั่นด้วยผมก็เลยเล่นคอจุดนี้ผมเล่นคอคู่6เข้าไปนะครับหลายๆคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยคออย่างนี้แล้วเล่นยังไงต่อจะเห็นว่าจริงๆอ่ะเรนเราอ่ะชนะเรนที่เขาซีมีบลัฟเยอะมากเทิร์นตกไปที่10โพแดงในเวนผมนะครับจะเห็นว่า GTO ชอบให้เช็ค 100% ซึ่งจุดนี้การที่เราเช็คก่อนคู่คือ10ตกมาเรากำลังจะบอกว่าเรามีอะไรที่เราแค่คอแล้วเราไม่เช็คเรามี10แจ็คเราก็ต้องเช็คให้ถูกไหมครับเราจะเช็คซะเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ make sense เลยถ้าเราจะเบสจุดนี้เราเลยเช็ค 100% นะครับผมเช็คกับวีล่านะครับคิดสักพักหนึ่งนะครับแล้วเขาก็เบสนะครับเบสใส่ที่ 20 BB นะหรือ 75% ตรงนี้เรามาดูว่า 20 BB อ่ะเขาเบสด้วยอะไรบ้างเขาจะเบสด้วย A Jack King Jack Queen Jack ทุกอย่างเป็นเบส value หมดเลยนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีเบสด้วย A King A Queen A Jack ที่ A King กับ A Queenเป็น bluff ต่อเป็น semi bluff เพราะว่าเขามีโอกาสติดสเตทที่ river ได้มีแจ็คเขาจะเบสราคานี้หมดนะครับแล้วก็จะมีพวก A7 A6 A5 พวกที่เป็น semi bluff นะครับเรามาดูกันว่า A5 อะไรบ้าง A5 ที่จะเบสคือไม่มีดอแล้วอ่ะมีแค่ A อย่างเดียวอ่ะ A6 ที่จะเบสอ่ะไม่มีดอแล้วจะเป็น bluff ทั้งหมดเลยนะครับคอมโบ bluff ของเขาอ่ะจะเป็นทุก A กับทุก King ที่ไม่มีโชว์ดาวจะ bluff หมดแล้วก็เป็นพวกแบบ
6765ที่เป็นบลัฟนะครับหมายความว่าโอเคถ้าเขาบาลานซ์กันแล้วน่าจะพอๆกันคอมโบแจ็คกับคอมโบบลัฟแต่อย่าลืมว่าไอ้แจ็คมันตกอยู่บนบอร์ด2ตัวซึ่งโอเคเราเชื่อยากในระดับหนึ่งแหละแล้วเวียร่าเป็นคนที่เขาชอบเบสหลายจุดมันมีโชว์ดาวน์แฮนด์หนึ่งที่ผมเจอที่บาฮามัสเขาก็เบส2สตรีทแล้วก็กิฟต์อัพที่รีเวอร์ผมเห็นแบบนี้บ่อยมากผมเลยเชื่อว่าจุดนี้ทำให้ผมคอเยอะกว่าปกติเขาเบสใส่ผม20 BB หรือ 60,000 นะครับจุดนี้เดี๋ยวไปดู GTO กัน GTO ให้หมอบตั้งแต่คู่ 2 หมอบคู่ 4 หมอบคู่ 5 หมอบคู่ 6 หมอบคู่ 7 หมอบคู่ 8 ครึ่งหนึ่งโอเคคู่ 7 กับคู่ 6 มีคอประมาณ 20% สำหรับคู่ 7 คู่ 6 มีประมาณ 10% หมายความว่าเราจะต้องหมอบ 90% ทุกครั้งที่เจอสปอตนี้แต่ด้วยความที่ผมเห็นภาพเวียร่าเมื่อก่อนผมเลยดีเวียตตัวเองหมายความว่าผมต้องคอเยอะขึ้นแต่อาจจะ close มากๆที่ว่าจะคอ 100% หรือเปล่าผมอาจจะต้องคอเพิ่มขึ้นเป็น 60% 70% ทุกครั้งที่เจอจุดนี้ผมอาจจะต้องหมอบเพิ่มมากขึ้นบ้างนะครับแต่ไม่เป็นไรจุดนี้ผมเจอเขาแล้วผมเลือกคอคู่ 6 ไปนะครับจริงๆมีเหตุผลด้วยถ้าผมคอคู่ 6เหตุผลคือว่าตอนในโต๊ะผมคิดนะว่าถ้าสมมุติผมคอคู่ 6หมายถึงผมอันบล็อก A5 เขาจะฟรีเบสด้วย A5 บ่อยถ้าเรามีคู่ 5ผมเลือกที่จะหมอบในใจคิดนะเพราะว่าถ้าเรามีคู่ 5หมายความว่าเขามี A5 น้อยลงแต่พอเรามีคู่ 6เขามี A5 มากขึ้น A5 ซูทมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติมันคอปุ้มตก5มาเรายังชนะนะครับแต่เปลี่ยนกันเลยถ้าสมมติเรามีคู่ 5แล้วเขาไม่มี A5 แล้วแปลว่าหลังจากนี้คือเรายากหน่อยนะครับแต่เราจะยิ่งดีกว่าที่เขาให้เลือกคอคู่ 8เพราะเขาจะเล่นแบบนี้กับคู่เล็กเหมือนกันแบบคู่เนี่ยแล้วเขาจะเล่นแบบนี้จากบัตทอนนะครับกับคู่ 6เหมือนกันจะเห็นว่าคู่ 6เขาก็ทำเหมือนกันหมายความว่าถ้าเราคอด้วยคู่ 7แล้วเช็ควิเวอร์เราอาจจะชนะคู่ 6จะเห็นว่าคู่ 8จะยิ่งมากขึ้นคู่9จะยิ่งมากขึ้นด้วยเหตุผลเดียวกันครับถ้าเขาทำแบบนี้ด้วยคู่ 8 คู่ 9ยิ่งเรามีคู่ที่เหนือกว่ามันยิ่งดีเสมอนะครับเพราะฉะนั้นคู่ต่ำเลยหมอบเยอะมากขึ้นแล้วค่อยๆเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการคอเพิ่มขึ้นมาแต่แฮนด์นี้นะครับสุดท้ายผมตัดสินใจคอเข้าไปวิเวอร์ตก4 ดอกจิกนะครับคือคู่ 6ผมทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากเช็คแล้วก็ขอภาวนาให้เขาเช็คโชว์ดาวน์นะครับผมเช็คถึงตาเขาคิดนานมากคือจริงเขาเป็นคนที่ค่อนข้างคิดนานมากๆอยู่แล้วผมเช็คเขาก็เลือกคิดนานผมก็คิดว่าถ้าเขาเป็นราคาที่ใหญ่มากกว่าปกติผมน่าจะต้องยอมคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยบลัฟสตรีทที่3เท่าที่เจอนะครับเท่าที่จำได้เขาจะ give up เมื่อ2สตรีทเพราะฉะนั้นจุดนี้ผมท่องมาในใจว่าถ้าเขาเบสวีเวอร์ผมจะยอมหมอบให้เขานะครับและเขานะครับเลือกเช็ควีเวอร์แล้วก็โชว์ดาวกันผมชนะเขาไม่ได้โชว์อะไรนะครับแต่อยากจะให้ดูนะครับว่าจุดนี้ถ้าสมมุติเขาเลือกเบสล่ะสมมุติว่าเขาแบบเฮ้ยดันเบสขึ้นมา 35% เราจะคอด้วยไพ่อะไรบ้างมาดูกันครับจะเห็นว่าหลังจากที่เราคอได้คู่ 6 หรือว่าคู่ 5 หรือว่าคู่ 7 คู่ 8 เข้ามาสมมุติเราดื้อคอเข้ามาต่อให้มีเปอร์เซ็นต์นิดนึงแล้วกันจะเห็นว่าหลังจากคอที่เข้ามานะครับพี่วีเวอร์ถ้าเขาเบสต่อ20 กว่า BB เนี่ยเราแทบจะคอเกิน 50% ของทุกไพ่เลยนะหมายความว่าถ้าคุณเข้ามาที่เธอแล้ววีเวอร์คุณต้องเอาไม่ว่าเขาจะเบสคุณต้องเอาตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับถ้าหลายคนที่คิดสตรีทเดียวเขาจะไม่ได้คิดต่อว่าถ้าเข้ามาที่เธอวีเวอร์ไปกิฟต์อัพคือเข้ามาที่เทิร์นหมายความว่าคุณต้องพร้อมคอบิวเวอร์นะถ้าคุณตัดสินใจคอด้วยคู่ 6 ที่เทิร์นที่มีเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เยอะมากจุดนี้ลองเปลี่ยนกันถ้าเขาเบส 10% จะเห็นเดี๋ยวดูนะจะเห็นว่าเราน่าจะคอเยอะขึ้นรอมันรันแป๊บนึงโอเคถ้าเขาเบส 10% นะครับเราจะคอเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะมากเลยจะเห็นเราคอกับ 100% เลยแล้วถ้าเขาall inมาเป็น overbet all in เราน่าจะหมอบเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยโอเคเห็นไหมครับถ้าเขา overbet all in ใช่ไหมเราจะคอแค่คู่ 8 ยังบางเลยแล้วก็คู่ 9 ขึ้นไปนะครับจะคอหมดตรงนี้จะให้เห็นว่าไซส์เบสมีส่วนนะครับตรงนี้ถ้าเขาปรับราคาเบสที่วีเวอร์นิดนึงเราต้องปรับเวรเราเลยแล้วสำหรับคนที่อยากจะปรับหมายถึงว่า GTO มันไม่หมายถึงแค่ P-FOP มันหมายถึง FOP Turn Viewer เลยนะการที่เรารู้ GTO เป็นแกนกลางเนี่ยทำให้เราปรับถูกอย่างคู่ 6เนี่ยเราไม่ได้ปรับแบบเพิ่มช่องนะเราแค่ปรับว่าคอมากคอน้อยเท่านั้นเองครับสำหรับแฮนด์นี้นะผมว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยเพราะว่าหลายๆคนจะชอบกลัวบอร์ดเบิ้ลว่าเฮ้ยเขามีตัวสูงกว่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราคิดดีๆจะเห็นว่าบอร์ดเนี่ยถ้าเขามี A10 เขาน่าจะเช็คเขาติด middle pair แล้วมันยังมีแจ็คอยู่ผมมีในเวนผมมีแจ็คเหมือนกันเขาได้เช็คหาโชว์ดาวหมายความว่าถ้าเขาเบสเทิร์นเขาไม่มีแจ็คหรือไม่มีก็วัดแค่นี้มีแจ็คเขาเบสใหญ่ที่เทิร์นหรือไม่มีแจ็คเลยนะครับแล้วผมก็โอเคลองคอไปทีนึงแล้วดูที่วีเวอร์เช็คกิฟต์อัพทำให้แฮนด์ที่ผมเทคมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับชิปเลยกลายเป็น 350,000